อย่าลืมทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอย่าลืมให้ความสำคัญกับการแต่งตัวนะครับชุดแต่งกายจริงๆเนี่ยคันนี้ผมจะเอาไปวิ่งหลายรอบแล้วนะแต่ปรากฏว่าฝนตกทุกวันเลยฝนตกทุกวันเลยไม่ได้ไปวิ่งสักทีนะครับคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หมวกกันน็อกเลยแล้วกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel D Big Bike นะครับตามคำเรียกร้องตามคำขอนะครับเดี๋ยวคันนี้ไปวิ่งกันลืมสตาร์ทรถวอร์มรอเลยแล้วกันเสียงเพาะกระแทกใจนะครับเดี๋ยววันนี้เอาคันนี้ไปวิ่งกันนะครับเข้าสกินินจา300อยากบอกว่าแต่งสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆคันนี้ตั้งแต่ได้รถมาคันนี้แต่งเยอะที่สุดแล้วนะในบรรดานินจา300และที่สำคัญบางคนทักเป็น ZX3R นี่หลายคนทักนะมันมีได้เหรอนินจา ZX3R นะครับไม่มีนะครับมันก็นินจา300นั่นแหละแต่อารมณ์แบบเรามาเรียกกันเองนั่นแหละอารมณ์แบบตระกูลนินจากับตระกูล ZX จริงมันก็ตระกูลนินจาเหมือนกันแหละเพียงแต่โอเคคำว่า ZX เนี่ยมันจะอยู่ในรถตัวใหญ่หรือพวกคาร์ซูเปอร์ไบค์มากกว่านะครับ ZX10R ZX12R ZX9R นะครับในยุคเก่าๆหรือว่า ZX4R ที่เป็นยุคโบราณเลย4สูบเรียงนะครับแต่ ZX3R ยังไม่มีนะยังไม่เห็นเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันเข้าสกินินจา300นะครับท่อคันนี้เดินมา full system แต่งแบบสุดติ่งสำหรับคนที่แบบยังไม่ได้ดูนะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้แต่เบื้องต้นดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปดูคลิปนี้เอาว่าพามาฟังเสียงด้วยกันเวลาวิ่งบนท้องถนนนะครับมีควิกชิปด้วยส่วนในคลิปที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์พูดเทคนิคเชิงเทคนิคมากกว่าหรือว่าพามาชมของแต่งว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับโคโลฟิลกันนะครับเขาสกีนินจานะครับ300ccมัน200ไปปลายนะครับไม่ถึง300ดีมี6เกียร์นะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำพูดแล้วล่ะแล้วก็เจ้านี้ก็คือเป็น2สูบเรียงนะครับวางเข้าเหวี่ยงที่180องศานะครับอารมณ์เหมือนในตัว ER6S หรือเอาว่าเป็นข้อเหวี่ยง Parallel Twin พื้นฐานแหละ180นะครับขึ้นสุดลงสุดไม่พร้อมกันสูบหนึ่งขึ้นสุดอีกสูบหนึ่งจะลงสุดนะครับสลับกันไปเสียงค่อนข้างคุ้นเคยนะครับเป็นเสียงที่เอาว่า 80% 70% ของรถในตลาดที่เป็น2สูบก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เสียงประมาณนี้นะครับมันจะมีนอกจากที่อย่างในคลิปที่แล้วแอฟริกาทวินนะครับที่เป็น270นะมันก็จะเป็นอีกเสียงอีกโซนอีกทงหนึ่งอีกทรงหนึ่งคล้ายๆกับพวกตระกูล L ทวินดูปกตินะครับหรืออย่างพวก360มันก็จะดูความสมูทนุ่มนวลกว่านี้หน่อยสไตล์เครื่องมันก็จะนุ่มนวลกว่าแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเน้น performance เนี่ยเอาแบบดึงดีนะครับเปิดมาพวกตระกูล2สูบ180กับ270ผมว่ามันทำได้แบบพันมือกว่าไม่ใช่พันมันอารมณ์แบบติดมือมากกว่า360โอเคไม่ใช่ไม่แรงนะมันก็แรงแต่เพียงแต่มันอาจจะลงแบบนุ่มๆหน่อยนุ่มนวลไปหน่อยอย่างที่บอกนะครับคันนี้มี Quick Shifter ติดเสริมเข้ามานะครับรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีสำหรับคนที่ไม่ทราบว่า Quick Shift คืออะไรก็คือตัวสับเกียร์อย่างรวดเร็วนะครับก็คือรอบมาปุ๊บลากเกียร์1มาได้รอบมาเราไม่ต้องกำคลัตช์เราไม่ต้องถอนคันเร่งนะครับเราตบ2ทำงี้ไปเรื่อยๆได้ยันเกียร์6เลยนะครับก็คือมันก็ Quick Shift ครับทำให้เราเปลี่ยนเร็วแต่ข้อแนะนำก็คือไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อหรือใช้ในรอบต่ำนะครับควรใช้ได้เอาว่าเนี่ยถ้าสังเกตในคลิปผมถ้ารอบต่ำผมจะกำคัดปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยโล่งๆซัดหน่อยก็ตบเอาเลยเนี่ยความมันชิปเตอร์มันจะเป็นอารมณ์นี้นะครับคือเราตบปักเลยแต่คันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับสไตล์เนี่ยผมเจอหลายคันแล้วนะอารมณ์แบบรถที่มีควิกชิปจากโรงงานกับรถที่ไม่มีเรามาใส่เพิ่มทีหลังนะครับอารมณ์ถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะครับรถที่มีจากโรงงานเลยมันจะตบได้สมูทกว่านะอันนี้มันยังแบบอารมณ์แบบนิดนึงบางจังหวะรู้สึกว่ามันยังเข้าได้แบบไม่ค่อยได้จังหวะมันเท่าไหร่ซึ่งถ้าเป็นพวก after market มาใส่บางทีมันต้องมีเรื่องการจูนตัดไฟนะครับแล้วก็บางคนจะตัดรอบต่ำรอบสูงนะครับแต่พวกนี้บางทีมันหน่วงกันเป็นมิลลิเซกนะมันนิดนึงหลักการของ Quick Shifter นี่ก็คืออะไรมันจะเป็นก้านคันเกียร์เปลี่ยนก้านนะครับมันจะส่งสัญญาณไว้ว่าเนี่ยเราสับเกียร์ขึ้นตบปักพอตบแล้วใช่ไหมครับไฟ
ฟหัวเทียนไฟหัวฉีดมันจะตัดไปนะครับแบบชั่วแวบหนึ่งเพื่อให้เราแบบมีจังหวะที่มันเข้าเกียร์ได้นะครับโดยที่แบบเราไม่ได้ฝืนคันเกียร์เข้าไปนะครับอันนี้ก็คือหลักการทำงานของควิกชิปเตอร์แหละซึ่งอย่างในตัวเนี้ยมันยี่ห้ออะไรสักอย่างผมจำอะไรอันนี้โตริอะไรสักอย่างนะครับต้องขอไปด้วยผมไม่ค่อยแม่นเรื่องของแต่งนะยี่ห้อเห็นมีคนมาเม้นในคลิปที่แล้วนะครับบอกว่าเจ้าเนี้ยมันสามารถต่อบลูทูธเพื่อจูนการตัดไฟหรือว่าจูนชิปเตอร์ได้ว่าเราแบบอารมณ์อยากให้มันตัดให้มันหน่วงเวลาอะไรยังไงนะครับในการตัดไฟนะเพราะฉะนั้นอันนี้จุดนี้แหละที่บางทีผมว่าจูนเนอร์แต่ละคนจูนมาตอบโจทย์คนใช้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทำให้บางทีผมว่าจังหวะมันแล้วถ้าเป็นอารมณ์แบบรถออกจากศูนย์มันจะรู้แล้วอ๋อจังหวะมันจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดที่เป็น after market บางทีไม่ค่อยเจอจังหวะที่มันตรงกันเท่าไหร่อาจจะมีบ้างที่มันไม่ค่อยสมูทนะครับอาจจะเป็นที่ผมก็ได้ว่าผมอาจจะไม่ชินกับรอบที่แบบ after market ชอบจูนมานะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับบางคนอย่ามาแซวทำไมมีควิกชิปจะกำคัดทำไมผมสไตล์ผมขออนุญาตกำคัดบางจังหวะแล้วกันที่รอบมันไม่ได้หรือว่าเราไม่ได้แบบเครียดรอบสูงเลยขนาดนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตบเกียร์ลงต้องกำคัดปกตินะครับบางคนเดี๋ยวงัดลงเลยเดี๋ยวจะตกใจทำไมมันงัดไม่เข้าขออนุญาตออกข้างนอกเหมือนเคยนะครับรอบผมเป็นอย่างนี้แหละเมื่อกี้สังเกตว่าล้อมันเหมือนไม่ลงนะครับเนี่ยถามว่าเนี่ยเป็นอารมณ์เนี่ยนะเนี่ยนะไม่ใช่รถมีปัญหานะมีปัญหาที่error user มีปัญหาที่ตัวผมเองนี่แหละชอบเผลอนะครับสไตล์ไม่รู้คนอื่นเป็นเรื่องเนี่ยอารมณ์มันนะครับล้อไม่ลงเนี่ยซึ่งอารมณ์ประมาณนี้ผมเจอลูกค้าหลายท่านก็โทรกลับมาสอบถามเยอะนะครับพี่ทำไมผมขับอยู่เนี่ยลากล้อมาถอนคันเร่งปุ๊บล้อมันไม่ลงอยู่มันฮือค้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับเชนเกียร์ก็ไม่ลงสับขึ้นมันก็ยังค้างอยู่ถามว่าจุดแรกเลยมี2อย่างคือคันเร่งค้างนะครับแต่ส่วนใหญ่คันเร่งค้างอ่ะมันจะเป็นตลอดมันจะไม่เป็นเฉพาะรอบสูงหรือว่าเราจังหวะที่เราเปิดคันเร่งเยอะนะครับมันจะเป็นแบบเรารู้สึกได้เราไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับเราแค่เปิดคันเร่งเปิดมันต้องแบบคืนกลับอย่างรวดเร็วปกตินะครับมันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่ฝืนแต่ถามว่าคำว่าerror user คืออะไรอย่างที่เมื่อกี้ผมชอบเป็นนะครับอย่างชอบจะเป็นมักในตัวเครื่องเล็กรวมถึงรถที่มันเป็นทรงสปอร์ตนั่นแหละถามแล้วก็แรกเลยผมชอบลืมโฟกัสเรื่องการหนีบถังนะครับทำให้ถามว่าที่ผมย้ำนะขับรถสปอร์ตมันต้องเข่าเราต้องหนีบถังนะเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำหนักมือมันไม่ทิ้งลงไปที่ง่ามมือนะครับคำว่าทิ้งง่ามมือปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นต่อคือบางจังหวะเนี่ยสังเกตเนี่ยถ้าผมขับปกติไม่เผลอโอเคถ้าผมหนีบถังมันไม่เป็นหรอกแต่บางทีเราเผลอลืมหนีบถังนะครับแล้วน้ำหนักเนี่ยเรากดทับหลังเราจะงอไปนิดนึงโค้งนิดนึงแล้วเราเทไปที่ง่ามมือเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราปล่อยคันเร่งแล้วแต่จริงๆมันยังไม่คืนมันยังคืนไม่สุดเพราะว่าน้ำหนักมือเราไปกดไว้อยู่เจอประจำนะครับบางคนบอกได้เป็นอย่างนี้ตลอดเลยผมจะบอกเลยว่าลองแก้ปัญหาในการสมมติถ้าล้อมันตกนะลองปล่อยมือเลยคำว่าปล่อยมือที่นี่คือมือซ้ายเราประคองแฮนด์เนี่ยแต่เอามือขวาเราอะดึงออกมาจากแฮนด์เลยถ้ารอบตกเนี่ยเราเป็นที่เราแต่ถ้ารอบไม่ตกเนี่ยแปลว่าเป็นที่รถนะครับซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวจริงเนี่ยเปิดคันเร่งเยอะๆมาปื๊ดแล้วบางทีน้ำหนักมือเราไปกดไว้เนี่ยมันก็ทำให้บางทีคันเร่งมันยังมือนั่นแหละไปขัดคันเร่งเองแล้วถามว่าทำไมมักจะเกิดขึ้นในเครื่องรถเครื่องไม่ใหญ่มากถามว่าอะไรบางทีเราไปเครียดลากรอบสูงเนี่ยถ้าขับรอบปกติบางทีไม่เป็นนะมาเป็นเอาเวลาเราลากรอบสูงแล้วรอบไม่ลงเพราะว่าอย่างพวกเครื่อง300เนี่ยการจะบิดให้ลากไปหมื่นรอบเราต้องเปิดคันเร่งชนิดว่าเกือบ 100% บางที 100% แหละแล้วบางทีเราปล่อยแล้วมันคืนไม่สุดนะครับมันจะต่างพวกรถเครื่องใหญ่ที่บางทีเราแบบเปิดนิดนึงลิ้นยังเปิดไม่สุดเลยแล้วพอเราปล่อยนิดนึงมันก็คืนเลยนะครับบางทีเคยชินกันไปนิดนึงซึ่งผมเจอประจำอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยตัวผมเองยังเป็นเลยถ้าขับตัวใหญ่ไม่ค่อยเป็นเพราะคันเร่งเราไม่ต้องเปิดเยอะขนาดนี้นะแต่พอในคาร์พวก200-300หรืออารมณ์แบบเนี้ยลากทีชอบเผลอนะครับชอบเผลอแล้วบางทีทิ้งน้ำหนักที่แฮนด์ก็เอาละรอบไม่ลงพอปล่อยมือก็หาย อันนี้ก็ข้อแนะนำนะครับเป็นทริคนิดนึงที่เจอบ่อยมันเป็นเรื่องบางทีมันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องนะแต่บางทีมันเจอบ่อยจริงตัวผมเองยังเป็นเลย กลับมาที่รถคันนี้ต่อนะครับแม่วันนี้รถแอบเยอะนะวันนี้ผมวิ่งช่วงเย็นๆ5 โมงแล้วละ5 โมงนะครับฟ้าเหมือนฝนจะตกจริงๆความตั้งใจในคลิปอย่างที่ผมบอกนะครับคลิปนี้หายไปหลายวันเลย
เพราะว่าปกติผมจะพยายามลงคลิปให้ได้อย่างน้อยวันละครั้งนะครับแต่มันเกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับสิ่งแรกเลยมากิโบผมพังนะครับทำให้คลิปรีวิวสังเกตว่าหายไปเลยกับอีกอย่างหนึ่งคือผมมีความตั้งใจจะเอาคันนี้ไปวิ่งหลายวันแล้วนะปรากฏฝนตกทุกวันแล้วตกตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับมีวันนี้แหละที่ฝนไม่ตกวันแรกแต่ฟ้าเนี่ยก็คลึ้มเหลือเกินตอนแรกยังเสียวๆอยู่ก็ออกไปเนี่ยจะเจอฝนหรือเปล่าแต่ว่าอ่ะไม่ไหวแล้ว 3-4 วันแล้วเดี๋ยวไม่ชมคลิปเพื่อนสมาชิกนะครับแต่ท่านผู้ชมรอกันอยู่บอกเปิดเข้ามาไม่มีอัปเดตเลยเกิดอะไรขึ้นผมไม่ได้ไปไหนนะเพียงแต่โอเคมันอาจจะเจอจังหวะนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอกิมโบอันใหม่ที่ผมสั่งไปมาแล้วรวมถึงตัวอากาศดีๆรับรองว่าคลิปจะมาเหมือนเดิมทุกวันนะครับมาเหมือนเดิมมาทุกวันไม่เป็นเวลาเหมือนเดิมนะครับยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเลยแม่รู้สึกเหมือนคลิปนี้ผมไปแถไปนอกทะเลตลอดเลยนะไม่ได้พูดถึงรถคันนี้เลยเรากลับมาที่นินจา300เหมือนเดิมนะครับคันนี้นะก็โดยรวมนะครับมันก็สไตล์อย่างเรื่อง300ถามว่าเป็นรถที่วิ่งเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะเพราะรถมันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกข้างนอกอีกรอบหนึ่งแล้วกันตอนแรกว่าอยากจะวิ่งข้างในนะครับคลิปที่แล้วก็มีคนมาแซวแล้วโอ้โหพี่นี่เข้าทางหลักตลอดเลยนะมอไซค์มันออกไม่ได้นะผมสักพักเนี่ยเดี๋ยวหน้าจะมีเดี๋ยวอาจจะโดนค่าปรับนะครับต้องขออภัยด้วยจริงผมว่าอันนี้อยากจะทำให้ดูนะครับอยากจะลองให้ดูว่าฟีลลิ่งรถเวลาวิ่งทางไกลมันเป็นยังไงในคันเร่งมันโดยประมาณนะครับถามว่าในคลาส300บางคนบอกไม่แรงมันก็ไม่เชิงไม่แรงมันอารมณ์แบบมาเรื่อยๆดีกว่าส่วนตัวผมว่าณการใช้งานทั่วไปขับบนถนนวิ่งในเมืองออกต่างจังหวัดถามว่า300ผมว่ามันไปได้หมดนะครับกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่กรุงเทพลงภูเก็ตนะครับไปเรื่อยๆความเร็วร้อยกว่าไปได้เรื่อยๆนะครับโอเคถ้าเทียบกับคำว่าหลายร้อยที่สี่อย่างพวก600 700 800 1,000โอเคพวกนั้นมันอาจจะไม่ต้องเครียดรอบสูงมากแต่ทีนี้มันก็เครียดหน่อยแต่ถามว่าด้วยความร้อนไม่ความร้อนด้วยความเร็วรอบเครื่องหลายๆอย่างมันทำได้นะครับวิ่งความเร็ว100กว่าไปได้เรื่อยๆยังอยู่ประมาณนิ่งร้อยนิดๆก็ยังถือว่านิ่งอยู่แต่โอเค100กลางๆได้คลัตช์และน้ำหนักหน้ายางเล็กร้อยกลางๆรู้สึกเริ่มฝืนนะครับเครื่องยนต์อาจจะไปได้เครื่องยนต์ไปได้นะครับแต่ด้วยคลัตช์คำว่าน้ำหนักประมาณนี้กับซีซีประมาณนี้ผมว่าวิ่งประมาณเกิน100กลางรู้สึกว่ามีความหวั่นไหวสูงละมันจะไม่นิ่งเหมือนพวกรถตัวใหญ่ที่มีน้ำหนักเยอะกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะอันนี้ผมไม่ได้พูดเฉพาะนินจา300นะครับพูดโดยรวมพวกทุกรุ่นนะครับมันจะเป็นฟีลประมาณนี้วิ่ง100กว่า100เรื่อยๆคือจริงๆวิ่งทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยอย่างบางคนขับรถยนต์เนี่ยวิ่งเดินทางต่างจังหวัด140ก็เร็วแล้วแหละซึ่งไอ้นี่มันก็สบายนะครับแต่อันนี้ผมพูดเผื่อในกรณีที่บอกโอ้ย300มันซัดความเร็วมันไปได้มากกว่านั้นแต่ถามว่าคำว่าไปกว่านั้นบางทีต้องดูนะครับหน้ายางมันเล็กถ้าจะเร็วต้องมีการสะบัดนะครับแต่คันนี้มีพร้อมนะก็เขานั่งพร้อมใส่ในทางก็อาจจะต้องอัปเกรดรถเพิ่มนิดนึงนะครับอารมณ์แบบเราอยากจะแช่ความเร็วสูงเพราะด้วยคำว่าสังเกตว่าถ้าเกิดเราไปดูคลิปคำว่าการสะบัดเนี่ยมักจะเจอในรถคลาสประมาณนี้นะครับ300 400 500 cc เนี่ยถามว่าเพราะอะไรคลาสประมาณนี้รถที่ออกมาจากโรงงานหน้ายางมันไม่ค่อยใหญ่มากเหมือนพวกตระกูลแบบรถ600 700 800 cc หรือ 1,000 cc นะครับแต่เราไปเคี่ยนความเร็วที่มันแบบเร็วพอประมาณ100กลางๆเนี่ยบางทีอย่างที่ผมบอกมันไปสะดุดสันถนนเจอหินเจออะไรทำให้ความกริบที่มันเกาะอยู่บนถนนมันเสียสมดุลที่หน้ายางล้อหน้านะครับมันเลยทำให้แบบชกไปชกมาเพราะแนะนำถ้าเกิดอารมณ์แบบจะเคี่ยนก็ติดกันสะบัดเพิ่มนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยจริงๆถามว่าโอกาสชกมันมีไหมมันมีแต่เพียงแต่คำว่าการสะบัดนะมันก็จะช่วยให้ไม่ให้เราชกจังหวะที่มันชกมันก็จะหน่วงมันจะหนืดทำให้เราคืนตรงได้ดีกว่าไม่มีการสะบัดนะครับบางทีไม่มีการสะบัดเราจะตกใจพอมันสับซ้ายเราก็ไปดันขวาสับขวาดันซ้ายมันก็เลยสับไปสับมาทำให้เราตกใจนะครับจริงๆถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันสะบัดจริงๆมือเรานิ่งๆแข็งๆนะครับถอนคันเร่งประคองเบรกนี่แหละไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะนิ่งตรงไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ก็ทางนี้นะแนะนำอย่าขับเร็วไม่แนะนำให้ขับเร็วนะครับความเร็วก็ไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับสังเกตนะผมก็ไปเรื่อยๆผมนะครับ100เนี่ยความเร็วประมาณ100เอาว่า0 ถึง 120เนี่ยรู้สึกขับได้ปกตินะครับไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันเหนื่อยจังขึ้นถึง120นะครับ300นี่ก็ถือว่ากำลังมันเหลือๆแล้วนะจาก100ขึ้นไป100กว่าก็ยังถือว่าเอาว่าใช้งานทั่วไปเดินทางบนท้องถนนนะครับก็ถือว่าไปได้หมดนะครับบางคนบอก300ออกต่างจังหวัดไม่ได้นี่ผมเถียงขาดใจเลยแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไปได้อยู่ครับแต่
แต่อย่าลืมว่าข้อได้เปรียบของ300เนี่ยโจทย์คนซื้องานใช้งานอย่างนินจา300 R3 พวกตระกูล300ทั้งหลายเนี่ยข้อได้เปรียบคือมันได้เรื่องตัวขนาดที่มันไม่ใหญ่มากนะครับวิ่งเข้าในเมืองรถติดๆบอกได้เลยว่าคุณจะ700-800 cc 1,000 cc รับรองว่าจอดริมถนนแน่นอนในที่นี้คืออะไรบางทีซอกแซกรถติดไม่ไหวเหนื่อยนะครับแต่300เราไปได้เรื่อยๆอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานโจทย์การใช้งานนะครับมันก็อยู่ที่โจทย์แล้วของแต่ละคนนะครับแป๊บเดียวกลับมาถึงร้านอีกแล้วเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเหมือนเคยเสียงมันพอดีนะเป็นลูกปกปักนี่โดยประมาณนะครับเพราะจริงๆอาจจะไม่ได้ค่อยได้พูดอะไรมากจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับคลิปที่แล้วผมพูดไปเยอะแล้วล่ะเกี่ยวกับรายละเอียดคันนี้นะครับเดี๋ยวฟังจะเบื่อกันก็ขออนุญาตพูดโดยรวมแล้วกันผมก็ออกทะเลไปเรื่อยเลยนะคลิปนี้ ไม่ก็ได้พูดเกี่ยวกับคันนี้เท่าไหร่ก็เจ้านินจา300พูดหน่อยแล้วกันถือว่าเป็นรถซื้อง่ายขายคล่องนะครับส่วนใหญ่คนถามหาเนี่ยมาไวไปไวดีเจริญยนต์เหลือเกินมาปุ๊บไปปั๊บภายในวันตลอดนะครับคันนี้ก็ไม่นานเดี๋ยวเจ้าของก็น่าจะมาเอาแล้วล่ะคลิปที่แล้วผมลืมพูดชิ้นหนึ่งนะชิ้นนี้นี่เอาไว้กันลื่นนะครับหัวเข่าเวลาเราหนีบเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ลื่นนะถ้าเป็นถังมันจะลื่นแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะที่มีแต่งนี่เป็นป้ายทะเบียนแม่เหล็กนะครับมันก็พับไปพับมาสังเกตนะมันจะมีแม่เหล็กกรึบเนี่ยแล้วพอเราดันกลับเข้าไปนะครับมันต้องนิดระดับหนึ่งเพราะมันเป็นแม่เหล็กนะครับพอมันได้จังหวะมันก็ดูดกรึบกลับเข้าไปเป็นอารมณ์แบบโชว์ล้อโตนะครับเอาเข้าไปเก็บข้างในหน่อยแล้วกันกับวันนี้พามาชมนะครับKawasaki Ninja 300หลายคนถามหานะครับมาไวไปไวเหลือเกินแนะนำว่าถ้าอยากได้ติดต่อเซลล์เราเบื้องต้นเลยถ้ารถเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ใช่ผมก็หรอกเซลล์จะแจ้งเลยนะครับว่าส่วนใหญ่รถเนี่ยอารมณ์แบบคนไม่เชิงออเดอร์แล้วให้ผมไปหานะคือรถมาปุ๊บเขาจะมีสมุดจดบันทึกของเซลล์แต่ละคนนะครับมีใครหารถรุ่นนี้อยู่เขาก็จะโทรมาบอกแล้วส่งไลน์ให้ดูนะครับว่ามีรถเข้ามาแล้วรีบเข้ามาดูด่วนโดยเฉพาะตระกูลคา300นะครับ R3 อารมณ์ประมาณนี้มาไม่เกินชั่วโมงเซลล์4ตอนนี้ผมมีเซลล์5คนนะแย่งกันขายกันใหญ่ พาชมร้านโดยประมาณเหมือนเดิมนะครับวันนี้หมดบอลโลกแล้วหลายคนเริ่มกลับมาสู่สถานะปกตินะครับร้านเราก็กลับมาปกติแล้วช่วงก่อนนี่โอ้โหมีแต่ซื้อรถนะครับไม่ค่อยได้ขายแต่ช่วงเนี้ยเน้นขายแล้วไม่ค่อยได้ซื้อละ กลับกันวันนี้โดยประมาณนะครับสำหรับท่านใดที่หารถบิ๊กไบค์มือสองสามารถมาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้นะครับหรือดูราคารายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับไงวันนี้ขออนุญาตทำนี้ก่อนวันหน้าไม่ต้องเล่าอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ